ก็สามารถช่วยปกป้องพวกเขาได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเองประเทศต่างๆนะครับผมก็เรียกโอ้พงศกรไอ้พาราลิมปิกเกมแกได้3 เหรียญทองคนเดียวเลยโอ้อัดฉีดตั้ง14 ล้านเนี่ยคนเดียวเลยกวาด4 เหรียญทองคนเดียวเลยนักกีฬาไทยคว้าไป4 เหรียญทอง4 เหรียญเงิน7 เหรียญทองแดงเป็นอันดับเท่าไหร่โรงเรียนนี้ดีว่ะ
โรงเรียนเอกชนเชียงใหม่ประกาศคืนเงินค่าธรรมเนียมพิเศษ 90%ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีจ่ายค้างไม่มีจ่ายค้างค่าเทอมได้เหรอวะค้างค่าเทอมได้ช่วยลดเงินให้ผู้ปกครอง 20,000นี่ตับมันทับตาย ครับพลเอกประยุทธ์ในเมื่อกี้บิ๊กตู่แน่ๆเนี่ย
วัดต่อปูขี้ปูขี้เราไม่ปูขี้นะเราไม่พูดปูขี้ก็ได้
เนี่ยการถูกจับกุมจากกองเรือลาดตระเวนของเกาหลีเหนือที่สามารถว่ายน้ำเข้าไปในฝั่งอย่างเกาหลีใต้ได้ของเราไม่อยากจะแนะนำวิธีนี้สักเท่าไหร่เพราะคุณมีโอกาสที่จะจมน้ำตายได้แต่ถ้าคุณเป็นนักว่ายน้ำที่มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะสร้างโอกาสให้คุณอยู่รอดจากประเทศนี้ได้เช่นกัน ประเด็นที่3เป็นการเดินทางผ่านชายแดนทางตอนเหนือที่ติดกับประเทศจีนเส้นทางนี้ถือได้ว่าเป็นเส้นทางที่เสี่ยงน้อยกว่าข้ามเขตของทหารที่ติดกับประเทศเกาหลีใต้แต่มันก็เหมือนกับเป็นการเล่นคำพูดที่ว่าคิมจองอิลนั้นมีความโหดร้ายน้อยกว่าคิมจอง ต อึ อน งมู ซึ่งเรารู้กันอยู่ว่าทั้งสองทางเลือกนี้ถูกเราไม่ต่างกันนะอย่างไรก็ตามการเดินทางเส้นทางนี้คุณต้องเลือกเดินข้ามแม่น้ำยาวดูหรือแม่น้ำที่เมืองซึ่งมันเป็นพรมแดนที่กั้นระหว่างประเทศกับประเทศจีนสำหรับที่แม่น้ำจีนนั้นถือได้ว่าเป็นเส้นทางเลือกที่หนึ่งที่ชาวเกาหลีเหนือเลือกที่จะเดินข้ามเพราะมีเส้นทางแล้วเป็นหนึ่งเส้นทางที่สามารถเดินข้ามได้ง่ายกว่า ดังนั้นเราไม่ต้องอยากให้คุณใช้เส้นทางนี้สักเท่าไหร่เพราะจะมีข่าวพบศพหนักยาวมากับแม่น้ำสายนี้อยู่เรื่อยๆเหตุที่บริเวณ อุ้ยไม่ได้โดด ของลาดตระเวนตรวจตามีเป็นประจำทหารเหล่านี้จะคอยซุ่มดูคุณจากที่ใดสักที่ที่ไม่ต้องคุณเห็นพวกเขาเห็นคุณกำลังจะหนีเข้าไปในทรายพวกเขาก็จะชักปืนขึ้นและใส่กระสุนใส่อย่างไม่ยั้ง สมมติว่าหากคุณสามารถเป็นท่าถ่ายให้ร้ายและถ้าเป็นประเทศจีนให้รู้ว่าถูกจับกุมแต่ประเทศจีนนั้นไม่ง่ายเลยเนื่องจากที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเจ้าหน้าที่สามารถจับตัวคุณได้ตัวเขาจะส่งคุณจากเกาหลีเหนือนอกจากนี้คุณยังมีโอกาสถูกลักพาตัวไปขายโดยใช้เป็นแรงงานที่ผิดกฎหมาย ชาวเกาหลีหลายคนได้ถูกจับไปขายที่ตลาดมืดผู้ชายจะถูกสาวที่ให้สัมภาษณ์ใช้แรงงานส่วนผู้หญิงจะถูกขังและบังคับให้แต่งโสเภณีแต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่โชคดีหน่อยก็จะถูกขายให้เป็นภรรยาให้กับชายจีนที่อาศัยอยู่ในชนบทที่ห่างไกลแต่ใช้คำว่าโชคดีเพราะว่าผู้หญิงหลายคนที่ตกอยู่ในสภาพที่นี้พวกเขารู้สึกโชคดีจริงๆ นวดกับอีกที่หนึ่งได้จริงๆเลยก็ได้ในการรักษาพยาบาลซึ่งหากพวกเขาป่วยเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะต้องนอนตายอยู่กลางถนนไม่ต่างกันเลยแต่พวกเขาได้เป็นคนที่คิดว่าที่เป็น ทำไมมีน้ำอยู่ตรงนั้นนะหอยเด็กก็ตัวใหญ่ด้วยเป็นไม่ได้เลยสักอย่างเนี่ยที่คิดว่าก็พอพี่ต้องมาคนพบ แล้วดังนั้นเป็นไปได้พวกเขาต้องการที่จะไปยังสถานทูตเกาหลีใต้หรือไม่ก็ไปยังค่ายหญิงใหญ่ภูมิไทยแห่งสหประชาชาติเพื่อทำการสอนไทยซึ่งทั้งสองแห่งตั้งอยู่ในกรุงปักกิ่งแต่นั่นแหละมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะไปถึงในสถานที่ดังกล่าวเนื่องจากว่าตำรวจจีนรู้ว่าจังหวัดไต้หวัน เฮ้ย เป็นที่ใหญ่ เราจะทำให้เราก็ รอบสถานทูตเกาหลีใต้หรือไม่ก็เป็นที่สำนักงาน UNHCR ที่คอยจับกลุ่มผู้ลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายหากคุณโชคดีสามารถเล็ดรอดจากการจับกลุ่มแบบผิดกฎหมายได้คุณก็สามารถที่จะไปอยู่ในสถานทูตโดยไม่มีใครมาวุ่นวายคุณได้เพียงแต่ว่าคุณจะอยู่ที่นั่นได้ไม่เท่าไหร่กันแม้ว่าทางเกาหลีใต้จะยอมรับการวิจัยของคุณแต่ดูว่าคุณต้องออกจากสถานทูตเพื่อไปขึ้นเครื่องบินกลับไปยังกรุงโซลหากคุณออกนอกสถาน